Woke up at 11 o'clock. I ain't got no job. What the hell should I do today? This feel like some mountain. สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจริงเบบี้จิงโกะนะคะ วันนี้เราจะมาทำ haul แล้วก็ unboxing กัน อันนี้ไม่ใช่คลิปสปอนนะคือเราอะชอบ Adidas มากอยู่แล้วแล้วก็ก่อนหน้าอย่างเงี้ยรองเท้าผ้าใบที่ the best ที่สุดในชีวิตจริงอะก็คือ Ultra Boost อันนั้นคือใส่ไปทั้งแบบญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันคือใส่ไปทุกที่เลยบอกเลยว่าแบบมันดีมากจริงแล้วเมื่อประมาณเดือนหรือ2 เดือนที่แล้วมันจะมีวัน International Women's Day ใช่ไหมซึ่งในเว็บ Adidas อะเขาลดของผู้หญิง 50% อะแล้วจริงอะเพิ่งเปิดเห็นตอนที่แบบ2 ชั่วโมงอะอีก2 ชั่วโมงหมดเวลาเราก็กดช็อปเรียบร้อยใช่ปะแล้วพอจะกดจ่ายตังค์อะพอไปถึงหน้า OTP ที่ให้ใส่รหัสบัตรเครดิตที่เขาส่งมาในมือถืออะมันนาฬิกามันเด้งไปเที่ยงคืนพอดีคือพอมันเด้งเที่ยงคืนปุ๊บมันเพิ่งถึงหน้า OTP แล้วยอดที่จริงต้องจ่ายก็คือราคาเต็มอะก็คือไม่ทันเซลล์วันนั้นอะแต่ปรากฏว่าพอหลังจากนั้นไม่นานเนี้ยมันก็ขึ้นมาอีกว่ามีเซลล์แบบมีเซลล์ on top อะไรอีกเราก็เลยแบบรีบกดต่างๆซึ่งของที่จริงสั่งมามันอาจจะหน้าตาดูซ้ำๆกันเพราะจริงอะชอบ track suit เขายังไม่เคยมีเลยก็เลยแบบกดสั่งมาแล้วก็มีรองเท้าผ้าใบ2 คู่ซึ่งคู่หนึ่งอะในเมลอะเขายังเขียนว่ายังไม่ส่งมาฉะนั้นเราจะมาแกะเท่าที่เราสั่งมาก่อนแล้วก็จะ try on ให้ดูด้วยเพราะว่าจริงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงอะกดไซส์ตัวเองถูกหรือเปล่านี่นะคะนี่คือแพ็กเกจนี่นะคะอันนี้คือที่สั่งมาทั้งหมดก็มีรองเท้าคู่หนึ่งเสื้อโอ้ my god จะใส่ได้ไหมเนี่ยจริงๆตอนนี้จริงมีกางเกงแทร็กตัวหนึ่งที่ซื้อมาจากที่เกาหลีที่จริงใส่ในคลิปเต้นแต่จริงไม่ได้ซื้อท่อนบนมาคือกางเกงอันนั้นอะผ้าเป็นผ้าร่มๆอะไรเงี้ยจริงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ไทยมีหรือเปล่าแต่รอบนี้คือจริงสั่งเสื้อแทร็กมา3 ตัว3 รุ่นนะคะสีดำหมดเลยแล้วก็เสื้อยืด2มีเสื้อยืดธรรมดา1เสื้อครอป1ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าครอปเขาจะสำหรับคนตัวสั้นอย่างเราหรือเปล่ากางเกงแทร็กมี2แต่ว่าอันนึงจะเป็นเลกกิ้งคือมันลดราคาหนักมากอะเราก็เลยกดมานะคะเอาล่ะ ตื่นเต้นรองเท้านะคะนี่รองเท้าเหมือนจะถูกไซส์เพราะว่าจริงๆอะถ้าเป็นมิลลิเมตรจริงอะมัน235ซึ่งอันเนี้ยมันก็เขียนว่า235แต่ว่าตัวเลข37 38อะไรเงี้ยมันเขียนว่า38ซึ่งปกติจริงใส่37ไม่ก็37.5แต่ก็น่าจะใส่พอดีแหละโอเคเราจะมาแกะนี่ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god นี่นะคะอันนี้ track top ตัวแรกจริงเลือกไซส์36มาตัวนี้ผ้ามันก็จะเป็นแบบผ้าค่อนข้างจะหนานิดนึงแต่จริงใส่พวกรายละเอียดจากในเว็บให้เพราะว่าจริงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผ้ามันเป็นผ้าอะไรบ้างนี่นะคะเราจะแกะก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย try on track top ตัวที่2อันนี้มันจะเป็นผ้าแบบมีความร่มนิดนึงแต่ว่ามันไม่ได้ร่มเท่าตัวกางเกงจริงตัวนั้นมันจะต่างกับตัวแรกตรงที่ตรงเนี้ยมันจะเป็นคอที่รูดขึ้นมาได้นี่นะตัวแรกคอมันจะเป็นคอปกติส่วนตัวนี้ก็คือสามารถรูดขึ้นมาได้แล้วก็มันจะไม่มีแถบตรงนี้แทร็กท็อปตัวที่3เนี่ยมันแบบไม่เหมือนตัวอื่นเลยเพราะว่าลายเขาเป็นอย่างนี้อันนี้มันเป็นรุ่นอะไรก็ไม่รู้อะคือชื่อแทร็กท็อปในเว็บมันงงๆแต่ว่าเราสามารถดูได้จากดีไซน์แล้วก็ตรงดีเทลว่าตัวนี้เป็นทรงแบบไหนผ้าแบบไหนอันนี้ก็จะเป็นแบบที่รูดมาตรงคอได้แล้วก็ลายจะเป็นอย่างนี้แสนจะเท่ให้ดูฝั่งเสื้อยืดก่อนเสื้อยืดนะคะอันนี้เป็นเสื้อครอปมันก็ครอปอยู่นะนี่น่ารักโอ้ my godน่ารักมากเลยอันนี้จริงเลือกเป็นไซส์32มานะคะ32มันจะเป็น XS นี่เสื้อไซส์หมาลายมันจะเป็นลายรุ่นนี้นะคะที่มันเป็นแถบ2 อันแล้วก็อันนี้เป็นเสื้อยืดธรรมดาเลยเผื่อไว้ใส่เต้นใส่อยู่บ้านใส่อะไรก็ว่าไปอันนี้ก็เป็นไซส์36นะคะเป็นไซส์ S ถ้าเป็นเสื้อยืดจริงจะพยายามเลือกไซส์ที่แบบใหญ่กว่าตัวหน่อยแต่ว่าถ้าเป็นพวกครอปอะไรเงี้ยก็พยายามเลือกให้มันพอดีตัวมาในส่วนของกางเกงนะคะอันนี้เดี๋ยวเราแกะเลกกิ้งก่อนเลกกิ้งอันนี้ก็เป็นไซส์36ก็คือไซส์ S นะคะก็จะเป็นแถบ3 เส้นของ Adidas เป็น Signature มาถึงกางเกงแทร็กนะคะอันนี้จริงก็สั่งไซส์36มาตัวนี้มันจะเป็นผ้าร่มนิดนึง2ตัวที่เป็นคอแบบคอตั้งอ่ะคือมันเป็นผ้าร่มสามารถใส่คู่กับตัวนี้ได้แต่ใดๆก็ตามก็คือร้อนหมดทุกตัวนะตัวนี้เราเลือกแบบ OG มามันจะเป็นตัวที่มียางยืดข้างในแบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้มันจะเป็นทรงตรงๆแต่ถ้าเป็นตัวผ้าร่มเมื่อกี้มันจะมีจำตรงขาแล้วก็ลายตัวผ้าร่มเนี่ยมันจะมีคำว่า Adidas ตรงนี้อยู่ซึ่งจริงๆมันคล้ายกับไอตัวที่จริงซื้อมาแต่ว่าตัวนั้นอะตรงข้างล่างเนี่ยมันจะไม่มีแถบก็คือตัวตะเกียบเป็นขาจำแต่ว่าตัวนี้เป็นขาปล่อย
แล้วก็เป็นทรงสลิมมั้งทรงตรงๆในส่วนของผ้าใบจะมีอยู่2คู่จริงสั่ง Ultra Boost มาทั้ง2คู่เลยเพราะว่า Ultra Boost คือ the best จริงๆแต่ว่ารุ่นที่จริงชอบที่สุดอ่ะจะเป็นรุ่นผ้าใบสีขาวปกติเลยซึ่งจริงอ่ะลองสั่งอีกรุ่นมาที่มันเป็นหุ้มข้ออันนั้นอ่ะไม่ผ่านเลยจริงใส่ไปเกาหลีแล้วใส่แค่วันเดียวคือมันกัดส้นเท้าจริงแย่มากอันนั้นก็เลยแบบไม่ใส่อีกเลยแต่ว่า2คู่นี้ที่จริงสั่งมาเนี่ยก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะใส่สบายมากน้อยแค่ไหนคู่ที่ยังไม่ชิปมาจะเป็นสีแดงแปะรูปไว้ให้นะคะส่วนอันนี้จะเป็นรุ่น Stella McCartney นี่นะคะมันจะเป็นสีเทาคือก็พยายามหักห้ามใจตัวเองไม่ให้ซื้อสีขาวก็เลยเอาสีเทามา ของจริงสวยมากทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองใส่นะคะคือ Ultra Boost มันสบายตรงที่แบบมันรองรับส้นเท้าเวลาเดินแล้วคือไม่เคยปวดข้อเท้าเลยไม่ว่าจะไปประเทศไหนขึ้นเขาขึ้นบันไดอะไรเงี้ยผ่านมากโอเคได้เวลาที่เราจะมา try on กันนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปเปลี่ยนเสื้อจ้านี่นะคะอันนี้คือเสื้อยืดที่จริงมัดอันนี้ไว้เดี๋ยวแกะให้ดูแต่ว่านี่คือไซส์36แล้วแบบแขนมันพอดีมากๆไหล่ก็พอดีส่วนเลกกิ้งเนี่ยมันก็พอดีนี่นะคะเลกกิ้งของ Adidas เนี่ยคือพอเราใส่แล้วขามันจะดูเรียวเพราะว่ามันจะมีแถบตรงเนี้ยทำให้ขาเราดูเรียวส่วนรองเท้าสวยมากจริงอ่ะไม่ได้ใส่ถุงเท้าข้างในก็เลยยังไม่แน่ใจว่ามันจะสบายเท่าคู่ขาปกติไหมแต่เท่าที่ใส่ตอนนี้ก็โอเคอยู่เสื้อยืดนี่นะคะถ้าเราไม่มัดก็จะเป็นแบบนี้ผ้าเขาสบายมากทุกคนจะดามาต่อกันที่ครอปทุกคนครอปคือดีมากอะดูดิความยาวมันกำลังพอดีอะจริงอะสูง158แล้วก็มันเป็นครอปที่ไม่ยาวจนเกินไปเพราะว่าถ้าเป็นเสื้อผ้าแบรนด์ฝรั่งเนี่ยบางทีเขาทำมาแล้วก็แบบครอปแบบอยู่ตรงเนี้ยคือมันไม่ได้อะนี่นะคะดีเทลตรงแขนก็จะมีแถบนี้ตรงนี้ก็จะมีโลโก้ด้วยความที่ความยาวเขาพอดีเนี่ยคือพอใส่อย่างเงี้ยเราสามารถใส่ทั้งกางเกงยีนทั้งเลกกิ้งอย่างนี้หรือว่าจะใส่เป็น track pants ก็ได้นี่นะคะอันนี้เป็น track set เวอร์ชั่นผ้าหนาๆหน่อยนี่อันนี้เป็นแบบที่คอแบบปกติแล้วก็อันนี้เป็นกางเกงซึ่งกางเกงเนี่ยคือมันเป็นยางยืดที่แบบมัดเชือกข้างในนะคะขามันแอบยาวนิดนึงถ้ารูดซิปขึ้นทั้งหมดก็จะเป็นแบบนี้คือจริงๆอ่ะ36อ่ะมันก็เป็นไซส์แบบไม่ถึงกับพอดีขนาดที่ว่าจะเป็นจัมป์อย่างนี้นะคะคือจริงเลือกมาให้มันใหญ่กว่านิดนึงเพราะว่าคิดว่าไม่น่าจะรูดซิปตลอดเวลาอยู่แล้วอาจจะแบบปลดซิปอย่างนี้ใส่แบบนี้แล้วก็ครอปนะคะเห็นไหมว่าใส่กับกางเกงวอร์มแล้วก็ดูเป็นแบบ นักเต้น มันโอเคมากๆมาถึงแทร็กสูทอันนี้นะคะทุกคนมันสวยมากแบบมากๆแต่ว่ากางเกงเนี้ยแอบไม่แมทชิ่งกับนี้คือเราอาจจะต้องซื้อให้มันแมทชิ่งกันก็ได้คือผ้ามันคล้ายกันแต่ว่าลายอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ฮาร์โมนีขนาดนั้นแต่ทุกคนดูดีเทลมันสวยมากอะใส่รูดซิปขึ้นมาคือแบบอันยองใส่ยองแต่ว่าอันเนี้ยคือกระเป๋าเขาอะเป็นอย่างนี้เวลาจะล้วงก็คือต้องเปิดกระเป๋าอย่างนี้มันไม่ใช่ซิปด้านข้างแต่อันนี้คือสวยมากส่วนกางเกงอันนี้นะคะคือมันจะเป็นสไตล์แบบจ้ำขาข้างล่างอย่างนี้มันให้ฟีลแบบฮิปฮอปมากๆอะจะเห็นได้ว่าทรงเมื่อกี้ที่เราใส่มันจะเป็นทรงตรงๆเนาะแต่อันนี้ก็จะมีความโคร่งๆกว่านิดนึงความยาวก็แบบมีขาทิ้งๆหน่อยเสื้อแท็กตัวสุดท้ายนะคะอันนี้คือเราสามารถรูดซิปขึ้นไปเป็นคอตั้งนี้ได้แล้วก็ลายตรงนี้คือเขามาถึงตรงคอเลยนะแล้วพอเราปลดซิปคือมันก็จะปกตั้งๆนี้นะจึงว่าไม่ต้องรูดซิปก็เท่นี่แล้วก็อันนี้เป็นลายแมทชิ่งกันนะคะชุดนี้พอใส่คู่กับกางเกงอะคือแบบน่ารักมากนี่โอเคแล้วนี่ก็เป็นฮอล Adidas ของจริงนะคะคือรอบหน้าเราก็คงซื้ออะไรที่มันเป็นสีมาบ้างแล้วเพราะว่ารอบนี้คือใช้โควต้ากับการซื้อเสื้อผ้าดำแล้วยังไงก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้นะคะเพราะว่านี่ก็คือเปลี่ยนเสื้อผ้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้ามาแล้วก็ถ่าย TikTok ด้วยสับสนไปหมดถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันนะคะว่าเดี๋ยวจริงทำคลิปพวกฮอลพวกเอาท์ฟิตมาให้เพิ่มนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย